สวัสดีครับผมทามจาก ID Group Channel ประเทศอินเดียณวันนี้นะครับถือเป็นปีที่มีประชากรมากที่สุดในโลกซึ่งหมายถึงความท้าทายหรือโอกาสทางเศรษฐกิจครั้งใหม่ในปีนี้ครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วไปรับชมกันครับวันนี้นะครับวันที่อินเดียมีประชากรมากที่สุดในโลกในที่สุดนะครับก็เป็นไปตามที่หลายสำนักคาดการณ์เมื่ออินเดียนะครับหนึ่งในประเทศที่มีอาณาบริเวณที่กว้างใหญ่สามารถโค่นจีนลงได้ด้วยจำนวนประชากรตามคาดการณ์ 1,417 ล้านคนถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่กำลังจะส่งผลกระทบต่อมติสังคมสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจไปจนถึงระบบนิเวศในขณะเดียวกันก็คาดการหวังไปถึงการจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานและการให้บริการจากภาครัฐที่มีคุณภาพมากขึ้นทั้งน้ำสะอาดอาหารเครือข่ายไฟฟ้าระบบสาธารณสุขรวมถึงการศึกษาครับนอกจากนี้ยังส่งผลกระทบไปถึงกำลังซื้อภายในประเทศที่จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนของประชากรในอนาคตสอดคล้องกับตัวชี้วัดการจัดอันดับดัชนีวัฒนกรรมโลกหรือ GII ในเรื่องของขนาดตลาดภายในประเทศอินเดียเป็นผู้ครองแชมป์กับอีกหลายๆประเทศเช่นจีนรัสเซียสหรัฐอเมริกาอีกทั้ง World Population Review คาดการณ์ว่าประชากรของอินเดียจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆแต่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไปจนถึงประมาณปี 2060 ซึ่งสวนทางกับประเทศอื่นที่กำลังเผชิญปัญหาการเพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุครับอินเดียยังถูกจับตามองในฐานะประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างร้อนแรงเห็นได้จากผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศที่สูงขึ้นทุกปีทั้งนี้กองทุนทางการเงินระหว่างประเทศยังมีประชากรเติบโตทางเศรษฐกิจในปี 2023 อยู่ที่ 6.1% จากข้อมูลของ Invest India ได้แสดงให้เราเห็นถึงอัตราการเติบโตอย่างรวดเร็วและสูงสุดแห่งหนึ่งในโลกส่วนการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ FDI Inflow ก็ยังสูงถึง 83.57 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ตัวเลขทั้งหมดที่ว่ามาเป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของอินเดียที่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นดาวรุ่งใหม่แต่หากจะบอกว่าเพราะจำนวนประชากรจึงทำให้อินเดียน่าสนใจก็คงไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องทั้งหมดครับเพราะยังมีอีกหลากหลายปัจจัยที่ทำให้อินเดียเป็นอีกหมุดหมายสำคัญทางเศรษฐกิจของอินเดียส่วนหนึ่งต้องยกความดีความชอบให้แก่ศักยภาพของคนซึ่งสูงพิสูจน์มาแล้วสังเกตได้จากหลายบริษัทระดับโลกล้วนแต่มีผู้นำเป็นชาวอินเดียทั้งสิ้นโดยเฉพาะฝั่งทางด้านเทคโนโลยีอย่าง Google Microsoft หรือ Mastercard สิ่งนี้เป็นเพราะสภาพสังคมบางส่วนที่ยังคงเหลื่อมล้ำการมีเส้นแบ่งชนชั้นวรรณะทำให้ผู้คนพยายามขวนขวายเอาตัวรอดผ่านการศึกษาซึ่งวิชาที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือ STEM วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์คณิตศาสตร์ครับจึงทำให้อินเดียมีนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีสูงเป็นอันดับ 3 ของโลกที่สำคัญสัดส่วนประชากรยังอยู่ในกลุ่มเยาวชนไปจนถึงวัยทำงานจึงเป็นการแสดงความพร้อมในการป้อนบุคลากรที่มีศักยภาพเข้าสู่สายพานการผลิตสินค้าและสร้างสรรค์องค์กรที่มีความรู้ที่มีพื้นฐานการคิดเชิงตรรกะเมื่อทรัพยากรสำคัญอย่างทุนมนุษย์มีความพร้อมต่อความต้องการของตลาดสามารถนำไปสู่การต่อยอดเพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในประเทศและส่งเสริมการวิจัยพัฒนาให้มีศักยภาพที่ดีขึ้นได้เป็นอย่างดีครับอินเดียจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า National Industrial Corridor Program ซึ่งเป็นการพัฒนาเมืองทั้ง 11 แห่งให้มีความพร้อมทั้งเป็นฐานการผลิตคล้ายกับโครงการย่านวัฒนธรรมของประเทศไทยโดยที่หนึ่งในนั้นคือบังคาลอร์ซึ่งได้ถูกวางไว้ให้เป็นเมืองต้นแบบในการส่งเสริมการลงทุนและพัฒนาด้านอุตสาหกรรมไอทีจนทำให้เห็นผลแห่งความสำเร็จเพราะจากการจัดอันดับแนวชี้วัดของ GII อินเดียถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการส่งออกอุปกรณ์ไอทีได้เป็นระดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวแน่นอนครับว่าการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ต้องได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากทุกหน่วยงานซึ่งไม่เพียงแค่ต้องสร้างคนเก่งและสังคมที่พร้อมให้โอกาสแต่ต้องมีการเกื้อหนุนจากฝั่งของภาครัฐตามที่นาเรนดรา โมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจอย่างจริงจังมีนโยบายที่ประกาศว่าจะส่งเสริมเศรษฐกิจของอินเดียให้ถูกขับเคลื่อนด้วยการลงทุนเป็นหลักโดยมีการส่งเสริมโครงการ Make in India ที่เป็นนโยบายเพื่อกระตุ้นการผลิตในประเทศผ่านหลายกลุ่มอุตสาหกรรมสู่นโยบาย Buy in India ที่ทำให้การสนับสนุนของภาคเอกชนและบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนเพื่อสร้างอินเดียให้กลายเป็นประเทศที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจในอนาคตครับแม้ว่าเป้าหมายการเป็นศูนย์กลางการผลิตของโลกยังมีความท้าทายแต่ด้วยแนวโน้มของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไปพร้อมกับการสร้างผลผลิตทางวัฒนธรรมที่ทำให้อินเดียกลายเป็นประเทศที่น่าติดตามต่อไปว่าจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ
อีกประเทศได้หรือไม่แต่จากการประเมินของ GII ผ่านตัวชี้วัดสะท้อนถึงผลกำไรของ Venture Capitals ที่เข้ามาลงทุนซึ่งอินเดียได้พุ่งขึ้นสู่อันดับ 6 ของโลกและจากการประเมินในภาพรวมนะครับอินเดียยังเป็นมือวางอันดับหนึ่งจากการจัดอันดับในประเทศในกลุ่มเอเชียกลางอีกด้วยครับนับเป็นสัญญาณดีที่อินเดียอาจกลายเป็นประเทศที่ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจต่ออีกหลากหลายประเทศถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ทำให้เราได้เห็นการพัฒนาในเชิงปริมาณควบคู่ไปกับคุณภาพได้อย่างสมบูรณ์ซึ่งทำให้อินเดียนะครับสามารถพลิกสู่บทบาทตัวเด่นในฐานะผู้นำสำคัญทางเศรษฐกิจของโลกจากจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นนำมาสู่การพัฒนาระบบการศึกษาและฝีมือแรงงานโดยที่สิ่งนี้อาจจะไม่ใช่แค่ความท้าทายแต่กลับกลายเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจซึ่งถูกนำไปต่อยอดโดยการสร้างสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมต่อการลงทุนเพื่อจะก้าวขึ้นมามีอำนาจในการต่อรองกับประเทศอื่นๆฉกฉวยโอกาสทางธุรกิจในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างทันท่วงทีวันนี้ผมไทม์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ